จุ๊บหน่อยต้องการแค่นี้แหละพูดถึงร้อนได้ใจเลยก็ดูแดดดิมีฟ้าดีดิมันมองไม่เห็นเสียสละมากลงทุนเลยนี่มันพายุแล้วแอบเลยอ่ะเปาไหนไปเลยน่ะอ้วนทำไมทำอย่างนี้มาอีอิ่วกับแม่ตรงนี้ไม่ได้หรอมันต้องอีอิ่วตรงนู้นเหรอฮะอ่างเปามานี่เลยมานี่เลยแน่มานี่เลยใครชื่ออ่างเปามานี่เดี๋ยวนี้เลยนะมานี่เดี๋ยวนี้เลยอ่างเปามาหาแม่ตรงนี้ไม่เอาแม่ไม่เอาเตียงลงให้หรอกมาเลยเร็วอยู่ไหนอยู่ไหนแม่ไม่เอาเตียงลงให้หรอกใครชื่ออ่างเปาไหนใครชื่ออ่างเปาใครชื่ออ่างเปาอีอิ่วหรือยังอ่างเปาอีอิ่วหรือยังจุ๊บหน่อยจุ๊บอีกทีหนึ่งได้ไหมจุ๊บแล้วก็อีอิ่วอีกทีหนึ่งได้ไหมใครชื่ออ่างเปาอ่างเปาอยู่ไหนนะ
อิ่วนะอิ่วอิ่วอ่างเปาอิ่วไม่ปิดขี้เกียจเลยโถที่ถ่ายคลิปรอเนี่ยไปละน้องหิวน้ำออกไหม